จริงๆเวลาแพรทำแบรนด์ Introduction อะแพรจะชอบเล่า2แบรนด์นี้ไปพร้อมๆกันเพราะว่ามันอยู่ใน Modern Lifestyle เหมือนกันเลยแต่อยู่คนละเทียร์สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะแพรพิชยาพรชื่นชอบนะคะจากทีมแบรนดิ้งค่ะก็หน้าที่หลักๆของทีมแบรนดิ้งนะคะมีทำให้ทุกคนเข้าใจว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์เป็นยังไงมีลักษณะมีบุคลิกแบบไหนแตกต่างกันยังไงเพราะว่าในดุสิตโฮเทลแอนด์รีสอร์ทเรามีหลากหลายแบรนด์นะคะแล้วก็นอกเหนือไปจากเรื่องสีโลโก้ฟอนต์ที่เป็นเบสิกของการทำแบรนดิ้งแล้วเราก็จะมีเรื่องไกด์ไลน์ก็จะมีเรื่องของทัชพอยต์อื่นๆด้วยที่เราก็จะได้ร่วมงานกับหลายๆทีมไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นของแต่ละแบรนด์ซิกเนเจอร์เซนส์ของเรานะคะแล้วก็เรื่องเสียงเพลงว่าในแต่ละแบรนด์เนี่ยคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันแล้วเพลงของแต่ละแบรนด์แต่ละช่วงเวลาจะเป็นแบบไหนแล้วก็สุดท้ายเลยคือเรื่องความถูกต้องแม่นยำเนาะเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำผ่านการทั้งแบรนด์เซลล์ออดิตที่จะอยู่บนแพลตฟอร์มที่ทาง Operation ใช้งานหรือว่าจะเป็นการไปออนไซต์ออดิตก็ตามค่ะเหมือนการวางโครงสร้างหรือการวางไกด์ไลน์มาจากทางทีมแบรนดิ้งดังนั้นแพรกับทางทีมคอนเทนต์ทำงานร่วมกันค่อนข้างใกล้ชิดเลยเพราะว่าทางฝั่งเราจะทำ Official Photo Shoot ก็จะเป็นรูปภาพของ Property รูปภาพไลฟ์สไตล์เพื่อเหมือนเป็นสารตั้งต้นไว้ให้ก่อนว่าเซตมูดแอนด์โทนของแบรนด์นี้เป็นแบบนี้นะเราก็จะมีโฟโตกราฟีไกด์ไลน์ออกมาคือเราจะมีการแบ่ง Master Set Full Setแล้วก็เป็น Archive คือรวมทุกอย่างเลยที่เคยผลิตมาทั้งหมดนะคะแต่ Master Set เนี่ยจะมาจากทางทีมแบรนด์แพรโดยตรงเลยก็คือ Official เท่านั้นทางแบรนด์ทีมจะต้องไปที่ Property เท่านั้นอยู่ในการกำกับและควบคุมของทีมแบรนด์เพื่อให้มั่นใจว่ารูปที่ออกมาค่ะตรงไปตามแบรนด์ไกด์ไลน์แล้วก็สามารถใช้งานได้อยู่ในทุกๆสื่อแล้วก็เวลาเดี๋ยวนี้ที่ในทีมไปถ่ายภาพอะค่ะเราจะมีการถ่ายมูดแอนโทนแบบของโรงแรมเพิ่มมากขึ้นอะไรที่เป็นช็อตแบบอาร์ติสติกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีถ้าเรามีแค่รูปห้องรูปfacility ของเราหรือว่าเป็นในแบบนางแบบซ้ำๆแขกอาจจะเบื่อในการแบบดูผ่าน Instagram ของเราแล้วก็มองว่าถ้ามันพอที่จะมี artistic mood and feel ของ property เราแบบเป็นเงาสวยๆหรือเป็นมุมที่ close up ขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ภาพรวมของแบรนด์มันดูน่าสนใจมากขึ้นแพรคิดว่าคือโปรเจกต์ดุสิต D2 Brand Refresh ค่ะเมื่อปีที่แล้วกลางปีเพราะว่า1คือเราทำงานกับเอเจนซี่ที่เป็นต่างชาติเราก็จะมีความเป็นกังวลนิดนึงว่าเขาจะเข้าใจแบรนด์เราจริงๆไหมแต่ก็มีข้อดีคือเขาเป็นคนช่วยเราทำรีแบรนด์ไปแล้วในรอบแรกถ้าทุกคนจำได้จากดุสิต D2 สีส้มมาเป็นหน้าตาที่โมเดิร์นขึ้นมีสีหลากหลายแต่ก็ยังเจอ challenge คือเมื่อทีมเอาไปใช้งานจริงอะค่ะทางทีมรู้สึกว่าใช้งานยากจับคู่สีไม่ถูกมันก็เลยทำให้เหมือนกับแบรนดิ้งไม่ออกก็รูปแบบใหม่แล้วก็มีการปรับให้เหลือสีเดียวแต่เป็นสีที่ให้แบบ energy เพิ่มมากขึ้นรูปถ่ายก็อาจจะมีการ introduce กันที่จะเป็น cinematic feel มากขึ้นมีหน้าชัดหลังเบอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของ layout ก็มีความเป็น editorial เพิ่มมากขึ้นมีตัวอักษรที่ใหญ่ขึ้นค่อนข้างมากแล้วก็อาจจะไม่ได้จัดวางในรูปแบบที่ทุกคนเห็นได้ทั่วไปตามแบรนด์อื่นๆแต่ในขณะเดียวกันอีก challenge นึงคือมันเป็นดุสิต D2 เนี่ยอยู่ใน Modern Lifestyle ถ้าทุกคนจำได้ก็จะเหมือนกับอาศัยทีเนี้ยเราจะต้องทำยังไงให้มันไม่ไป cross กันในเชิงของคาแรคเตอร์หรือว่าคำบางคำที่ทางแบรนด์เลือกใช้อะค่ะจริงๆเวลาแพรทำแบรนด์ Introduction แพรจะชอบเล่า2แบรนด์นี้ไปพร้อมๆกันเพราะว่ามันอยู่ใน Modern Lifestyle เหมือนกันเลยแต่อยู่คนละเทียร์นะคะดุสิต D2 แพรมองว่าเป็นแบรนด์ที่คนโตขึ้นมาหน่อยมีกำลังในการจ่ายสำหรับความสะดวกสบายที่เพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าอาศัยเหมือนเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มออกมาท่องเที่ยวอย่างคำว่า explore เราก็จะเก็บไว้ให้อาศัยเลยเพราะว่าจะตรงกับแบรนด์อาศัยมากที่สุดแต่ดุสิต D2 เรามองว่าเขาเป็นเหมือน curated
แล้วเขารู้แล้วว่าเขาไปไหนมาชอบอะไรชอบแบบไหนดังนั้นเขาจะมีการฟิลเตอร์บางอย่างที่ไม่ได้ไปทุกที่เขาจะไปเฉพาะที่ที่เขารู้ว่าเคยไปแล้วหรือเคยได้ยินผ่านเพื่อนมาแล้วว่าที่นี่ดีถึงจะไปด้วยเวลาที่จำกัดที่เขามีอะค่ะแพรมองว่าคนรุ่นใหม่เนาะคุยกับเขาไม่ยากแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาสนใจอะไรดังนั้นถ้าเราสามารถมีจุดเชื่อมโยงกับเขาได้เราก็จะสามารถทำให้เขาเหมือนหันมาฟังเราเด็กบางรุ่นอาจจะไม่รู้จักดุสิตธานีหรือดุสิตพรินเซสหรือแบรนด์อื่นๆของเราแต่เราสามารถดึงดูดเขาผ่านอาศัยได้นะคะวิธีการเล่าเรื่องภาพประกอบที่เรานำเสนอผ่านสื่อต่างๆที่มีบนออนไลน์นะคะก็จะสามารถช่วยให้เขาหันมาสนใจว่าเอ๊ะแบรนด์นี้แบรนด์อะไรน่าสนใจจังหรือเหมือนที่แพรบอกว่าเราอาจจะดึงดูดเขาผ่านอาศัยพอเขามาพักที่อาศัยแล้วรู้สึกว่าดีจังเลยแบรนด์นี้คือแบรนด์อะไรมีแบรนด์ไหนอีกบ้างที่เขาสามารถไปเข้าพักหรือเข้าไป explore ดูได้ก็อาจจะมีการค่อยๆไต่ขึ้นไปเป็นดุสิตD2ไปเป็นดุสิตธานีแล้วก็แบรนด์อื่นๆที่อยู่ในเครือของเราอะค่ะแพรมองว่าแบรนดิ้งเป็นเรื่องของทุกคนไม่ได้เป็นเรื่องแค่ของทีมใดทีมหนึ่งนะคะก็อยากจะฝากทุกคนว่าจริงๆถ้าเราลองสังเกตดูแบรนด์จะอยู่ในทุกๆจุดเลยที่ทุกๆคนทำงานอยู่ไม่ว่าจะเป็น corporate office หรือว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่ property แพรมั่นใจว่าใน1วันทุกคนจะได้มีการ touch on branding พอสมควรเลยจะดีมากถ้าเราสามารถเข้าใจแบรนด์ก่อนเราจะได้ execute มันออกมาได้อย่างถูกต้องนะคะตรงไปตามคาแรคเตอร์ของแต่ละแบรนด์เนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแพรมองว่าการที่เราจะทำแบรนด์หรือเข้าใจแบรนด์ได้ดีอย่างเงี้ยเราจะต้องมองว่าอะไรดีที่สุดสำหรับแบรนด์แต่ไม่ได้มองว่าเราชอบแบบไหนดังนั้นความชอบของเราอาจจะเป็นแค่ความชอบส่วนตัวดังนั้นเมื่อมาถึงในหน้าที่ของการทำแบรนด์นะคะก็อยากให้ทุกคนลองดูว่าสิ่งที่เราต้องเลือกหรือต้องปฏิบัติในแต่ละวันสิ่งนี้ช่วยส่งเสริมแบรนด์เราไหมมันตรงกับที่แบรนด์มันถูกวางไว้หรือเปล่านะคะสุดท้ายเลยก็แพรมองว่าทุกคนจริงๆคือแบรนด์การ์เดียนของแต่ละแบรนด์ที่ทุกคนทำงานอยู่นะคะก็ถ้าเราร่วมมือกันแพรมั่นใจว่าแบรนด์เราก็จะแข็งแรงไปได้แบบนี้นานๆค่ะขอบคุณค่ะ